มีความสุขกับอะไรมากที่สุดโอ้เครื่องเสียงนี่นะครับที่สุดแล้วใช่ไหมอันดับหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้มาจากไหนมาชนไม่รู้ด้วยว่าโดนชนรถยนต์ครับแท็กซี่แต่พี่ก็สนุกไปเลยอ่ะใช่ครับตอนอยู่บนรถมูลนิธิตอนนั้นลืมตาได้อย่างเดียวเลยขยับอะไรไม่ได้เลยแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะเราก็คิดว่าเดี๋ยวประสบอุบัติเหตุปกติไม่ตายแล้วเดี๋ยวก็คงหายก็คิดแค่นั้นเอาวินาทีในนั้นนะเนาะแล้วอย่างนี้ยังไงคะพอรู้ว่าตัวเองขยับไม่ได้นะอารมณ์ตอนนั้นที่ขนาดไหนโอ้ใจหายแวบเหมือนกันนะคิดจะฆ่าตัวตายนะจริงๆนะมันต้องมีอยู่แล้วทุกคนนะแต่ตอนนั้นอ่ะเป็นทีแรกเลยเนี่ยแขนเนี่ยขยับไม่ได้เลยขยับไม่ได้เลยคอก็หันได้แค่นี้เอาช้อนมาวางยังหยิบไม่ได้เลยแล้วจะถือปืนยังไงไม่มีทางเลยจะกิ้งตกเตียงก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่ตายทำไงกิ้งไม่ได้โดยขยับตัวก็ไม่ได้ขยับไม่ได้เลยแม้แต่จะฆ่าตัวตายยังทำไม่ได้เลยอ่ะนั่นแหละแล้วพอระยะหนึ่งก็ไม่อยากให้แม่เสียใจใช่ไหมถ้าเราท้อเนี่ยแล้วเขาเป็นคนดูแลอยู่กับแม่เราไม่ตายแล้วเนี่ยเราอยู่ยังไงให้มันดีให้มันมีความสุขก็เลยเอาก็เอายังพูดได้ยังมองเห็นความสามารถยังมีก็หลังจากนั้นมาก็เริ่มตั้งหลักเลยแต่จริงๆแล้วก็เร็วนะพอรู้ว่าเดินไม่ได้เนี่ยคิดท้ออยู่แค่อาทิตย์เดียวโอ้อาทิตย์เดียวเข้มแข็งมากเพราะมันตายไม่ได้แล้วนี่ถูกไหมเราเลือกไม่ได้แล้วอยู่ยังไงใช่ทุกอย่างเราก็ขยับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อยู่ยังไงให้มันมีความสุขก็เลยไหนๆก็ไหนๆลองกลับมาตอนนั้นคือมีหน้าแม่ใช่ลอยขึ้นมาไม่สู้ใช่ไหมคะเหลืออะไรบ้างอะคะตอนนั้นนาทีนั้นที่แบบจากคนที่มีทุกอย่างอะรถเครื่องเสียงแต่ง200,000 กว่าอย่างเงี้ยมีรถขับทำงานมีเพื่อนมีฝูงแน่นอนต้องมีหญิงใช่ไหมครับไม่เหลืออะไรเลยตอนนั้นเหลือแม่กับเพื่อนที่มาคอยดูหญิงก็หายไปเลยใช่ไหมคะก็เข้าใจครับถึงเวลานั้นก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองใช่ไหมเขาคงคิดง่ายๆเขาคงเห็นเราเป็นอย่างนั้นไม่ได้ไงเขารับไม่ได้เขาก็เลยไปแค่นั้นพอแล้วพี่คือสู้ด้วยกันคือมันมาทำงานคืออยากรู้ว่าคิดยังไงคือเอาอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะแขนขาครบเนี่ยทุกอย่างครบมีทุกอย่างครบบางคนมีต้นทุนที่เยอะมากยังไม่รู้จะทำอะไรเลยอะคุณผู้ชมแต่นี่คือขาเดินไม่ได้ขยับไม่ได้ขยับได้แต่คอนะอารมณ์นั้นพี่คิดจะทำอะไรอะคะคือหนูนึกไม่ออกอะคือเราถนัดเรื่องปลาเรื่องนกสวยงามเราก็คิดว่าถ้าไม่ใช่ปลาใช่นกก็ทำอะไรกินไม่ได้แล้วผมอยู่กับฟาร์มใหญ่ๆมาตลอดคอยช่วยเขาตอนดีๆเนี่ยเราวางตัวดีตลอดไม่เคยเสียเครดิตแล้วก็ช่วยเขาช่วยทุกงานจริงๆแล้วเราเป็นคนทำงานเมื่อก่อนนอนวันหนึ่ง3-4 ชั่วโมงเองนะทำงานทั้งกลางวันกลางคืนเลยตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ตั้งแต่อายุ16พอพ่อเสียเนี่ยเราก็เริ่มมาอยู่กับฟาร์มปลาเลยไม่ได้นอนบ้านเลยออกจากบ้านมาไม่เรียนเลยนะให้น้องเรียนไปแล้วก็ตัวเองก็ทำงานเต็มที่เลยแล้วเริ่มยังไงอะคะเริ่มจากอะไรทำไมถึงมีเงินมาซื้ออีกครั้งรถคันนี้อีกครั้งมาแต่งเครื่องเสียงอีกครั้งแบบนี้ค่ะทีแรกก็ไม่เคยคิดว่าจะมีขนาดนี้เราคิดว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดใช่ไหมทำไปจังหวะทีนี้เรามีปลาที่แบบว่าคนอื่นไม่มีปลาหายากๆที่เรามีคนเดียวคือที่เราเลี้ยงไว้แล้วเราใช้วิธีโทรศัพท์ไม่ได้เรายังไงอะคะคือเรามันเดินไปขายของไม่ได้ขายปลาไม่ได้ก็ทำปลาไม่ได้คือพื้นฐานเรามีอยู่แล้วใช่ไหมลูกค้าเราพอมีอยู่แต่เมื่อก่อนโดนรถชนเนี่ยบางทีลูกค้าไม่ต้องมาดูของเราคุยกันเนี่ยโอเคสวยคือสวยเรากับสวยเขาเนี่ยผมประกวดปลาถ้วยเต็มบ้านเลยนะถ้าไม่สวยผมไม่เลี้ยงเลยเพราะผมคิดว่าสวยไม่สวยมันกินเหยื่อเท่ากันมันกินอาหารเท่ากันขายน้ำเหมือนกันเขาต้องมาขอซื้อเราไม่ใช่เราไปแค้นขายเขาเพราะฉะนั้นคือลูกค้ามาหาอยู่แล้วถูกครับแล้วเวลาจะคุยกับลูกค้าอะไรทำยังไงอะคุยโทรศัพท์ยังไงนะคะให้แม่กดให้เพื่อนกดบอกแม่กดโทรศัพท์ทีแรกกดอะไรไม่ได้เลยตอนหลังๆมีจอสัมผัสก็ยังใช้ข้อมือกดได้ใช่ระบบสัมผัสเมื่อก่อนไม่มีใช่เมื่อก่อนยังไม่มีเลยสมัยก่อนทำมาหากินยากเราก็ต้องสู้พี่เขาโชคดีที่มีเพื่อนที่ดีแล้วก็มีคุณแม่คนหนูจะบอกว่าคือพอถึงวันหนึ่งที่แบบคุณถึงจุดที่ไม่เหลืออะไรจริงๆแล้วว่าคุณผู้ชมวันนั้นคุณจะเห็นแสงสว่างจริงๆแล้วคุณจะเห็นจริงๆว่าใครบ้างที่ยังคงอยู่กับคุณและที่สำคัญมันไม่มีแสงสว่างไหนที่สำคัญไปกว่าแสงสว่างจากตัวเอง
อันนี้คือพี่เขามีแสงสว่างจากตัวเอง จริงๆอ่ะจนทำงานแบบ แล้วพอช่วงเวลาที่ก้าวผ่านมันมายังไงหรือว่าช่วงเวลา1 ปีแรกมันจะต้องเป็นเวลาของแบบความยากลำบาก โอ้โหไม่เคยมีเงินเก็บนะมีเท่าไหร่เนี่ยประเคนรถหมดเลยนะตอนยังไม่โดนรถชนเราก็ไม่คิดว่าเราจะพิการ เราก็คิดว่าเอ้ยเราใช่เราหาได้ตายไปไม่ได้ใช้นะตังค์อ่ะใช่ไหม ตอนนี้รถชนก็ได้เงินจากการขายปลามาด้วย ใช่เพิ่งเก็บมาเลย แล้วก็ไปโดนชน แล้วก็หายไปอะค่ะ ก็คิดอยู่ทีนี้ที่บ้านเราก็ไม่ได้มีฐานะอะไรใช่ไหมแม่ก็ขายที่ไปรักษาผมเนี่ยหมดไปเยอะมากแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาท้อใช่ไหมก็เลยเอารถคันเก่าที่เอาไปเข้าไฟแนนซ์เอาเงินมาลงทุนเขาก็ตกใจกันนะเฮ้ยมือตีนดีๆยังลำบากเลยนะ ใช่ แต่คือถ้าไม่ทำเนี่ยมันไม่ได้นะมันมีแต่เจ้ากระเจ๊งไม่มีเจี๊ยเลยนะถ้าลงทุนเนี่ยมันยังออกเจ้าได้เจ๊งได้เจี๊ยได้ มันออกในทุกหน้าใช่ไหมแล้วเราก็คิดว่าเราไม่ได้เอามาเล่นการพนันเราเอามาลงทุนแล้วเราก็เชื่อมั่นในตัวเราว่าเราทำได้ ทำธุรกิจ ใช่เพราะ เริ่มจากวันนั้น ใช่ถ้าไปขอความช่วยเหลือเนี่ยเต็มที่เขาว่าซื้อของมาเยี่ยมเอาเงินไปหาหมอ1,000มันไม่พอกี่หรอกใช่ไหมแม่จะยังไงเราจะยังไงใช่ไหมเราต้องดิ้นด้วยตัวเองก่อนนะก่อนจะขอความช่วยเหลือเขาเราต้องช่วยตัวเองก่อนถ้าเราช่วยที่สุดแล้วมันไม่ไหวเนี่ยค่อยเอ่ยปาก ยอด และก็ทำได้ คุณผู้ชมพักนะ หรือว่าหนูต้องพักก่อนที่จะรู้ต่อไปว่าพี่หาเงินแบบนี้แล้วก็ทำงานได้แบบนี้ ก่อนที่จะรู้ว่าพี่เขาใช้รถอะไร แต่งอะไรไปบ้างหนูว่าพักแป๊บนึงดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะเฮียมาคะวันนี้มีฮอตซาวอะไรมาให้เราได้ดูกันคะ ก็วันนี้จะมีแบรนด์ของ BWIS นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ซุปเปอร์ไฮเอ็นจากประเทศญี่ปุ่นครับผม ทำไมเฮียถึงเลือกแบรนด์ BWIS เข้ามาจัดจำหน่ายคะ อ๋อครับก็คือว่าแบรนด์ BWIS นะฮะจริงๆแล้วแบรนด์เนี้ยมันมีมานานแล้วมันมีมาประมาณ10 กว่าปีแล้วฮะซึ่งผู้ผลิตเนี่ยฮะคือญี่ปุ่นคนเนี้ยเป็นเอนจิเนียร์ฮะแล้วก็เขาจะพัฒนาผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆจนในที่สุดนะครับเสียงที่เราฟังแล้วเนี่ยเป็นที่พอใจแล้วก็เครื่องเสียงที่เป็นซุปเปอร์ไฮเอ็นที่สุดในรถยนต์ตอนนี้ที่ผมเคยเจอมานะครับ ก็เลยเลือกเขาเข้ามาจัดจำหน่ายด้วย ใช่ครับผม งั้นเรามาเจาะทีละตัวเลยดีกว่าว่ามีความพิเศษยังไง เริ่มที่อันนี้อะไรอะคะ ตัวนี้นะครับก็คือ power amp นะครับวิธีคิดก็คือเขาต้องการให้เบานะฮะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพเสียง 100 วัตต์ต่อ1 channel ความพิเศษของการออกแบบของ BWIS เนี่ยนะครับก็คือเขาจะออกแบบเป็นแอมป์ที่เป็นโมโนเท่านั้นเองก็คือออกแบบคือ1 channel ต่อ1ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะใช้กับลำโพง2 ข้างเราต้องใช้แอมป์2 ตัวครับ ก็คือ1ตัวค่ะ1ตัวเลย ใช่ครับในคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือว่าเขาจะไม่ต้องการคีบระบายความร้อน ไม่ต้องการพัดลม ซึ่ง เขาจะไม่โอเวอร์ฮีทอ่ะ ไม่เลยครับเพราะในการออกแบบวงจรนั้นก็คือเขาออกแบบวงจรซึ่งระบายความร้อนได้เร็ว แล้วก็ระบายความร้อนจากซิงค์ของ power amp ที่ซิงค์ของ power amp ด้วยครับ ด้านรูปลักษณ์นี่สวยงามมาก การจัดวางนี้ตัวเล็กๆนี่น่าจะวางเรียงกันสวยเลย ตอนนี้ก็คือรถยุคใหม่ๆเนี่ยถ้าเราติด power amp ตัวใหญ่ๆ มันก็จะทำให้เราเสียพื้นที่ในการเก็บสัมภาระครับความพิเศษที่มันพิเศษกว่าแบรนด์อื่นๆก็คือเป็นคุณสมบัติเฉพาะsystem ของ BWIS นะเขาก็จะมีระบบไฟซึ่งเป็น regulator ก็คือตัวถังมันนะฮะก็คือจะเป็นตัวเดียวกับ power amp อย่างนี้แหละครับหน้าตาเหมือนกัน แล้วก็คือมันจะเป็นระบบที่จ่ายไฟ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในรถยนต์เนี่ยเราจะใช้ไฟอยู่ราวๆประมาณ12 โวลต์กว่าๆถึง13 โวลต์เท่านั้นเองแต่ BWIS เนี่ยฮะเขาจะมี regulator ก็คือตัวจ่ายไฟ ซึ่งจะจ่ายไฟในระบบเขาเนี่ยฮะสามารถที่จะ adjust ขึ้นมาเป็น 14.4 โวลต์ซึ่งไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ดับเครื่องฟังหรือว่าขับขี่อยู่บนท้องถนนเนี่ยฮะในซิสเต็มของระบบเสียงเนี่ยก็จะเป็น 14.4 โวลต์ตลอดเวลาเลยครับ หมาย
ที่ตัวต่อไปดีกว่าค่ะเฮียลำโพงค่ะ คุณสมบัติพิเศษของเขาเนี่ยฮะก็คือเป็นลำโพงที่เยื้องศูนย์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเขาจะดีไซน์มาสำหรับติดตั้งในรถยนต์อย่างเดียวจริงๆเพราะลำโพงทั่วไปนะฮะที่เป็นศูนย์ตรงเนี่ยฮะเวลาเราติดตั้งเนี่ยเนื่องจากลำโพงเนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างประตูหรือว่าจะอยู่ที่มันออนแอคซิสก็คือยิงมาที่หน้าเราทั้งหมดเนี่ยนะฮะเมื่อมุมกระจายทั้งหมดเนี่ยมันติดตั้งมาอยู่ที่ต่ำกว่าทางที่หูเราได้ยินใช่ไหมครับลำโพงมันก็จะออกเป็น180องศาของลำโพงทั่วไปแต่เนี่ยมันสามารถที่จะบังคับให้ออกมาด้านเดียวก็คือบังคับแม้กระทั่งจะติดตั้งที่อยู่ที่ต่ำที่แผงประตูนะแต่ว่ามันก็สามารถที่จะบังคับเสียงให้วิ่งมาที่หูเราอย่างเดียวนะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะคะ ตัวศูนย์กลางของหน้าดอก อยู่ตรงกลาง จะเฉียง ครับ เพื่อให้เราได้ทำมุม มุม การกระจายเสียงให้มันมาถึงหู มาที่หูเรา ใช่ไหมคะ ครับผม อืม ที่ดีไซน์นะฮะเขาก็ดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นตัวโครงเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมไดแคสทั้งหมดเลยก็คือหล่อเป็นอลูมิเนียมแม่เหล็กนี่ก็จะเป็นรุ่นนี้ก็จะเป็นนีโอไดเมียมก็คือเป็นแม่เหล็ก โอ้โหวัสดุแต่ละตัวนี้เกรดดีๆทั้งนั้น เอนจิเนียร์ที่ออกแบบเนี่ยเขาออกแบบให้มันมีคุณภาพที่สุดเมื่อติดตั้งอยู่ในรถเลยนะฮะลำโพงเนี่ยแม้กระทั่งลำโพงเนี่ยตัวใบของลำโพงมันก็มีความหนาที่ไม่เท่ากันขอบก็ใหญ่ไม่เท่ากัน เพื่อต้องการบังคับทิศทางทั้งหมดลำโพงที่ติดอยู่ทุกตัวของที่อยู่ในรถให้มาที่หูเราครับผม มาที่ตัวต่อไปดีกว่าค่ะทวิตเตอร์ตัวนี้เลย มันจะเป็น housing ก็คือหรือว่าเป็นตู้ของลำโพงของ BWS นะครับจริงๆแล้วลำโพงเนี่ยฮะมันจะออกมาเป็นลำโพงที่เยื้องเหมือนกันจุดเด่นเฉพาะของแบรนด์ BWS นะครับก็คือลำโพงที่เยื้องศูนย์เนี่ยเราก็สามารถเวลาติดตั้งเนี่ยฮะมันก็จะบังคับเสียงให้เวทีมันกว้างแล้วก็สามารถที่จะหมุน ปรับได้เลยว่าอยากให้เสียงไปทางไหน ใช่ครับ ไหมะเฮีย จุดเด่นของเขาก็คือโดยการทำตู้ ค่ะ ตู้ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับผมนะฮะ ตู้นี่มีส่วนเกี่ยวกับเสียงด้วยไหมคะ มีส่วนเกี่ยวด้วยครับแม้กระทั่งฝา ซึ่งฝาทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็จะสูงต่ำไม่เท่ากัน เพราะเขาจะบังคับทิศทาง ให้เป็นระนาบเดียวกับตัวหน้าดอกอีก ใช่ครับบังคับ โอ้โห ทิศทาง เพื่อที่ให้มุมมันกระจายกว้างฟังแล้วสมจริงเวทีสมจริง มาถึงตัวต่อไปกันบ้างค่ะ เป็น นี่ อะไร คืออะไรเอ่ยคะ ตัวนี้ก็คือเป็นกระจกนะครับหรือมิลเลอร์นะฮะมันจะชื่อรุ่นมันก็คือจะเป็นชื่อรุ่น MM1 นะครับซึ่งมันจะมีทั้งสีดำและก็แดง โดยเฉพาะนี่รุ่นท็อปเนี่ยมันจะเป็นสีแดงครับก็คือเป็นรุ่น MM1D นะครับการออกแบบตัวนี้นะฮะเป้าหมายก็คือทั่วไปแล้วก็หลายๆรุ่นค่อนข้างจะเปลี่ยนที่ Head Unit ไม่ได้ใช่ไหมครับทาง BWS เนี่ยเขาก็เลยออกแบบตัวนี้นะฮะสามารถเล่นโหลดไฟล์เพลงเป็น CF card นะฮะเข้าไปที่กระจกนะแล้วกระจกเนี่ยก็จะเล่น ตรงนั้นข้างนี่เหรอคะ ใช่ครับใส่ CF card ลงไปแล้วก็สามารถที่จะเล่นไฟล์เพลงออกมา ซึ่งตัวกระจกเนี่ยฮะมันจะมีนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะมีภาค output ของมันเนี่ยเป็น output เป็น analog แล้วก็ output เป็นดิจิตอลเป็นไฟเบอร์ออปติกซึ่งสามารถไปต่อเข้ากับโปรเซสเซอร์อีกทีหนึ่งนะฮะก็คือเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ซูเปอร์ไฮเอ็นตัวหนึ่งเลยครับที่ตอนนี้ที่นิยมนะฮะแล้วก็ที่ร้าน UDC เราขายเยอะมากนะครับนอกจากเป็นเรื่องไฟล์เพลงตรงนี้แล้วนะฮะเขาก็ยังมีจอทีวีประมาณ3 นิ้ว 3.5 นิ้วนะฮะอยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถต่อกล้องถอยหลังก็คือแบ็คแคมเมราเวลามองหลังนะครับเคลื่อนที่จอนะฮะแล้วก็จะมีไฟล์เพลงทั้งหมดก็คือโชว์ที่ ขึ้นตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับสามารถเปลี่ยนโฟลเดอร์เปลี่ยนอะไรที่ตรงที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะฮะ สะดวกสบายมาก แล้วก็อ่านภาษาไทยได้ด้วยโฟลเดอร์ที่เป็นภาษาไทยกัน รองรับภาษาไทยด้วย ไม่ใช่ภาษาต่างดาวใช่ไหมคะ ครับเป็นภาษาไทยได้เลยครับ การติดตั้งนี่ก็ต้องระดับไฮเอ็นด้วยหรือเปล่า ใช่ครับการติดตั้งเนี่ยจะมีขั้นตอนการติดตั้งเรียกว่าต้องใช้เทคนิคการติดตั้งมากพอสมควรเลยครับเนื่องจากลำโพงทั้งหมดเนี่ยในลำโพงเสียงแหลมเนี่ยก็จะมีตู้ แต่ถ้าที่มิดเบสเนี่ยนะเราจะต้องทำตู้นิดหนึ่งซึ่งมันจะเป็นจุดดีเวลารถเราขยับขับไปนะฮะเสียงเบสก็ยังอยู่ ซึ่งถ้าเป็นทั่วๆไปถ้าเราติดเป็นลอยๆเลยเขาเรียกว่า Open Air Free Air อย่างเงี้ยนะครับเวลารถเราขยับเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันก็จะถูกอย่างที่วิ่งบนถนน รบก เพราะ วน ไอเสียงมันรบกวนไป แต่BWSเนี่ยฮะเสียงต่ำไม่ถึงย่านความถี่ต่ำทั้งหมดนะในราคาในขนาดขับรถเนี่ยก็ยังได้ยินอยู่เหมือนเดิม ทั้งเซตเลยนี่จะราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่อะคะ ในเซตนี้เนี่ยนะครับ
ทั้งชุดเนี่ยติดตั้งทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ2.7 ล้านครับผม2.7 ล้านก็คือพร้อมทั้งติดตั้งแล้วก็ระบบสายไฟสายลำโพงสายสัญญาณทั้งหมดเลยครับ แต่ถ้าเทียบกับคุณภาพที่ได้รับคุ้ม คุ้มค่า ลอง รับรองคุ้มค่าครับผม เฮียคะแล้วถ้าเกิดอยากทดลองฟังเสียงเดโมค่ะหรือว่าสนใจอยากจะติดตั้งแบรนด์บีวิทเนี่ยจะสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ ก็ติดต่อที่ทางร้าน UDC เราได้เลยนะครับคือตอนนี้ทางร้าน UDC เราเนี่ยเราจะมีรถดีโมคาร์ของ BWIS เนี่ยนะครับทั้งหมด3 คัน มาทดลองทดสอบฟังเสียงได้ที่ร้าน UDC วันนี้นะคะขอบคุณเฮียมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมไปพักแป๊บหนึ่งนะคะ เบรกหน้ารออยู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะคะ คนเนี้ยกินสลีนว้าว ส่วนคนนี้ไม่ได้กินสลีนนะ